ตอนนี้คันนี้นะครับเรากำลังฝ่าดงข้าวโพดนะฮะด้วยการนำพาของเบญจมาศป๊อปปี้ครับอีสัตว์จะพาหลงยี่ด่าให้พังเลยตอนนี้ต้นข้าวโพดสูงไม่มากไม่มายครับก็คือเลยหัวไปนะฮะว่าไม่ธรรมดาครับช่องทางนี้ก็ชิวๆนั่นไงมีคำว่าไอ้เหี้ยเกิดขึ้นแล้วครับฮะใช่นั่นแหละเราตรงไปทางนู้นเราก็ตรงไปเรื่อยๆแหละนั่นคือจุดหมายปลายทางของเรานะฮะปลายเขาเส้นทางค่อนข้างสลับซับซ้อนฟันปลานะครับอันนี้เราก็เห็นปลายทางอยู่ลิบๆนะฮะเดี๋ยวเดินก่อนดีกว่าครับจะล้มแล้วฮะ